สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาอีกแล้วนะคะกับรายการคืนเหงาเมาเรื่องหลอนนะคะวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเพื่อนดิฉันจะนำมาเล่าให้ฟังกันค่ะจะหลอนแค่ไหนไปพบกับเขากันเลยค่ะคุณจุ๊บแจงค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะส่งตรงมาจากหาดใหญ่เลยนะคะคุณอิมพอใช่ร์ตมาเลยค่ะเรื่องแรกเป็นยังไงคะเอ่เรื่องแรกต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่แบบไม่เคยเจอผีเลยค่ะมีเรื่องหนึ่งที่เพิ่งเกิดกับตัวเองไม่ค่ะนานคือปกติแล้วอะต้องบอกก่อนว่าแจงอาจจะอยู่หาดใหญ่แล้วก็ปัตตานีไปมาวันดีคืนดีเรากลับปัตตานีไปแล้วจังหวะที่เรากลับมาที่หาดใหญ่เนี่ยเปิดประตูห้องนอนไปเอ๊ะทำไมแอร์เปิดอืม อืมก็รู้สึกแอร์เปิดก็คิดว่าแม่เปิดอืมพอไปถามแม่ก็บอกเปล่าเลยแม่ไม่ได้เปิดแม่ยังไม่ได้เข้าไปในห้องลูกเลยเอ๊ะสงสัยหรือว่าเราลืมปิดก็เลยถามลูกบอกว่าลูกก็ไม่ได้เปิดคือครั้งแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญเนาะแบบว่าอาจจะลืมปิดหรือโน่นนี่นั่นแต่พออืมเป็นอย่างเงี้ยเจอแบบเนี้ย2-3 รอบติดกันอืม อืมเราก็คิดว่าไม่ใช่แล้วมันต้องมีปัญหาที่อะไรสักอย่างตอนนั้นยังไม่คิดว่าเป็นเรื่องของแบบว่าผีสางหรืออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอาจจะเป็นด้วยตัวแอร์มันอาจจะเออร์เลอร์หรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้อืมก็เลยได้เช็คไอตัวตั้งเวลาเปิดปิดนะไม่ได้เช็คอะแต่ว่าโทรไปถามช่างเนาะช่างก็บอกว่ามันเป็นได้อาการนี้คือมันอาจจะแบบว่าไอตัวแผงวงจรอะมันอาจจะแบบคือเหมือนเสื่อมอะเออ อืมเราก็คิดว่าโอเคก็คงจะเป็นด้วยตัวของแอร์เองอ่ะมันเลยทำให้เปิดปิดอย่างเงี้ยแต่มันจะเปิดอืมอืมปิดในจังหวะที่นี่แหละแบบเราไม่อยู่บ้านแล้วพอเรากลับมาแล้วมันก็จะเปิดไว้ไงไอ้เรื่องแอร์ก็จบไปส่วนมีอีกเรื่องหนึ่งอ่าคือทีเนี้ยไม่ใช่แอร์เปิดเองละเป็นทีวีเปิดเองอืมโอ้ my god อยู่ดีๆคือกับสมมติว่าเราจะนอนเนี่ยเราดูทีวีปุ๊บเราจะนอนแล้วก็ปิดทีวีอ้าว อืมพอลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำประมาณช่วงตี 2 ตี 3เนาะก็ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเอ๊ะทำไมทีวีเปิดตอนแรกก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราอะไปนอนทับรีโมทอะไรหรือเปล่าอืมแต่ดูก็รีโมทก็ตั้งอยู่บนอีกที่หนึ่งเลยนะก็ไม่น่าจะอืใช่มไม่ได้อครั้ยู่บนเตียงงแรกก็ที่เรานอนใช่คือปิดแล้วเราก็จะไปวางไว้ข้างๆเตียงอ่ะง่ายๆคือมันไม่ทับอืมอืมแน่นอนอืม อืมคือเจอครั้งแรกก็ตกใจนิดหน่อยตื่นมาอุ้ยทีวีเปิดลูกๆอะไรก็หลับอยู่อะไรเงี้ยเราก็ใจดีสู้เสือก็ปิดไปแล้วก็นอนแต่ทีวีเนี่ยเป็นบ่อยมากคือครั้งแรกเนี่ยยังไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่พอครั้งที่สองเริ่ม2 3 4 5 6คือเปิดปิดเป็นว่าเล่นเลยคือสมมติว่าเราตื่นเช้ามาปุ๊บเราปิดทีวีเราก็ลงมาอืมทำนู่นทำนี่ไปทำงานกลับบ้านมาถึงจะขึ้นห้องนอนอีกทีหนึ่งตอนกลางคืนถูกไหมพอเข้ามาปุ๊บอ้าวทีวีเปิดอยู่เอ๊ะใครเปิดอืมลูกก็ยังไม่ได้ขึ้นมายังไม่มีใครขึ้นมาบนห้องเลยคือมันอืเปิดไว้อย่างนั้นมอะทั้งวันเออกลายเป็นแบบว่าจากที่แบบรู้สึกตกใจกลัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็กลายอืมเป็นแบบว่าไม่กลัวแล้วจนเหมือนมันเป็นเรื่องที่ชินแล้วอะที่ทีวีเปิดปิดเองอืมอืก็แบบมพอมันเปิดปุ๊บพอเข้าห้องมาเปิดปุ๊บอ้าวทีวีเปิดอีกแล้วหยิบรีโมทมาอืปิดมบอกว่าพี่ไม่อยากดูจ้ะแต่พี่ขอปิดนะจ๊ะอืแล้วก็แกล้งมพูดคนเดียวจ้ะพูดเหมือนกับพูดกับใครก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่มีการเปิดขึ้นมาอีกเปิดอีกจ้ะคือในจังหวะที่เราอยู่แบบตรงหน้าเนี่ยไม่เปิดไงก็ไม่ได้รู้สึกกลัวนะก็รู้สึกว่ามันก็แปลกบางทีเปิดขึ้นมาเอ้าเปิดอีกแล้วไม่อยากดูช่องนี้อืมอ่ะเปลี่ยนช่องได้ไหมได้เช็คไหมว่าทีวีแบบมันตั้งเวลาเปิดปิดไว้หรือเปล่าอะมันเปิดเวลาเดิมทุกวันไหมไม่จ้ะไม่ได้ตั้งอ๋อมีอยู่ครั้งหนึ่งมันเปิดปิดต่อหน้าตอนนั้นจะนอนแล้วเราก็ลองปิอืมดดูอืมไฟปิดหมดแล้วนะก็คือมีไฟทีวีอย่างเดียวพอเราปิดทีวีสักพักมันก็เปิดขึ้นมาเลย จริงอันนี้เรื่องจริงคือแต่ว่าไม่ได้ตกใจอะไรนะคือมันอาจจะด้วยแบบเราก็ยังหาสาเหตุไม่ได้เนาะทุกวันนี้คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่กล่องดูทีวีด้วยหรือเปล่ามันคอนเน็กกันแล้วถ้าเราไม่ปิดตัวกล่องมันจะเปิดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจอะเนาะแต่ว่านั่นแหละอืที่เคมยเจอกับตัวเองจบไปกับเรื่องที่บ้านคราวจ้ะนี้มาถึงตำนานที่อ๋อำเภอหัดใหญ่อ
เนี่ยคือหัดใหญ่จริงๆก็มีหลายเรื่องเนาะมีทั้งเรื่องคุณยายสปีดอันนี้หลายคนน่ะน่าจะได้ยินอยู่เรื่องยายสปีดแต่ว่าวันนี้ที่จะเอามาเล่าเนี่ยจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง อืมเรื่องวาดรูปยิ้มถ้าคนที่อยู่หัดใหญ่น่าจะรู้จักเรื่องนี้คือตำนานเขาก็จะเล่าว่าแบบว่าบ้านเนี้ยเป็นบ้านที่ข้างหน้าสีแดงเขาทำกระเบื้องเป็นสีแดงหมดเลยแล้วก็จะมีรูปผู้หญิงคนหนึ่งอ่าวางอยู่หน้าบ้านเหมือนวางอยู่บน อืม คล้ายๆหิ้งพระยื่นออกมาจากหน้าบ้านที่เสาแล้วก็มีรูปผู้หญิงอยู่ซึ่งผู้หญิงคนเนี้ยสามีเขาอ่ะเป็นคนมาเลเซียเนาะบ้างก็ว่าเป็นคนสิงคโปร์เราก็ไม่แน่ใจ วันดีคืนดีคือผู้หญิงคนเนี้ยท้องมีลูก แล้วก็สามีอ่ะเหมือนกับบอกว่าอ้างว่าจะไปเยี่ยมญาติที่มาเลเซียกลับไปเยี่ยม แล้วก็หายไปเลย หายไป ผู้หญิงคนนี้ก็แบบว่าเหมือนกับคอยคอยจนแบบเหมือนตรอมใจว่าเมื่อไหร่จะกลับอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วนางก็ผูกคอตายนางก็ผูกคอตายที่บ้านหลังนี้แล้วก็ก่อนที่จะตายอ่ะคือเขียนจดหมายไว้ น่าจะเขียนจดหมายบอกลูกหลานไว้ว่า ให้เอารูปของเขาอ่ะ วางไว้ที่หน้าบ้านนะ เพราะว่าเวลาสามีเขากลับมาเขาจะได้เห็นเขาคอยอยู่อ่ะ แล้วคนในหัดใหญ่อ่ะวัยรุ่นอ่ะ ชอบไปลองของ คือบางคนไปลองเนี่ย คือก็จะเห็นนางอ่ะ ยิ้มให้ที่รูปอ่ะนะยิ้มให้แต่บางคนไปอ่ะ ก็จะแบบเป็นหน้าโกรธเกี้ยวแบบหน้าจ้องอะไรแบบเนี้ยคือหน้าโกรธคือหน้าจะไม่ซ้ำกันแต่ละวัน ไปดูว่าวันนี้จะหน้าไหนอย่างนี้ ใช่ไปขับไปดูขับไปผ่านดูแล้วก็แบบว่าคือมันก็เปลี่ยนเนาะบางคนก็บอกว่าหน้านี้แบบโกรธอะไรแบบเนี้ยเราก็เคยไปนะเคยขับไปนะ จริงเหรอ เป็นยังไง เป็นยังไงอ่ะ แว้นนะเมื่อก่อนก็อยู่มัธยมอ่ะก็แว้นไปกับเพื่อน เราก็ไปนั่งเพื่อนก็เป็นคนขับจังหวะเพื่อนอ่าแว้นไปอ่ะ เราซ้อนท้ายแล้วก็ดูยังไม่ถึงเสี้ยววินาทีจะหันกลับค่ะกลัวค่ะกลัวไม่กล้าสบสายตานางคือนางดูแล้วแบบ มันหลอนอ่ะมันเป็นภาพอ่ะแบบ คือขาวดำแล้วหน้าแบบเป็นผู้หญิงหน้านิ่งๆแบบเนี้ยก็คือเป็นรูปหน้าตกใช่ไหม ใช่ใช่ รูปขาว คือ ดำ เป็นรูป หน้าตก น่ากลัวที่มันเป็นขาวดำแล้วก็หน้านิ่งๆแบบสไตล์เหมือนจีนอ่ะ ซึ่งมันหลอนนะนั่นแหละ มันน่าจะเป็นตำนานที่ฮิตระดับต้นๆเลยนะของหัดใหญ่ ก็คือพอแจงพูดถึงตำนานเนี่ยทำให้เราอะคิดได้ถึงเรื่องหนึ่งที่เคยฟังมาตั้งแต่เด็กๆสิ่งที่เขาเล่าเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกัน ก็คือเป็นเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นภรรยาหรือเป็นแบบอนุภรรยาหรืออะไรอย่างเงี้ยของซามูไรในสมัยก่อนผู้หญิงคนนี้เขาก็เหมือนกับมีชู้อ่ะมีกิ๊กมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนสวยมากอะไรเงี้ยก็มีผู้ชายมาข้องเกี่ยวกับเขาเยอะอะไรประมาณเนี้ยแล้วสามีเขาเนี่ยพอสามีเขาจับได้เนี่ยเขาก็เลยเอาดาบซามูไรเนี่ยจีบจากริมฝีปากเนี่ยจนถึงรูหูก็คือกลายเป็นปากฉีกเหมือนโจ๊กเกอร์อ่ะแล้วก็พูดเหมือนประมาณว่าดูซิว่าตอนเนี้ยเธอจะยังจะสวยอยู่ไหมอะไรประมาณเนี้ยคนยังจะเห็นเธอสวยอยู่ไหมประมาณเนี้ยผู้หญิงคนนั้นพอโดนแบบนั้นนะเขาก็รับไม่ได้ตอมใจเสียชีวิตเนี่ยเขาก็กลายมาเป็นวิญญาณเหมือนแบบวิญญาณที่มีความขับแค้นอยู่มันก็คือกลายเป็นตำนานเล่าต่อกันมาประมาณว่าเด็กที่กลับบ้านตอนกลางคืนตอนค่ำคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอยู่ในถนนเปลี่ยวๆอ่ะก็จะเจอผู้หญิงคนนึงสวมชุดสีแดงมือเนี่ยมีของมีคมเขาเล่ากันหลายๆตำนานว่าบางทีก็เป็นมีดบางทีก็เป็นกรรไกรนะแล้วก็จะสวมตัว surgical mask ติดไว้แล้วก็จะถามเด็กที่เดินอยู่คนเดียวกลับบ้านตอนดึกๆเนี่ยว่าฉันสวยไหมเด็กเนี่ยถ้าเด็กตอบว่าไม่สวยเด็กคนนั้นน่าก็จะโดนฆ่าทันทีแต่ว่าถ้าเด็กตอบว่าสวยผู้หญิงคนนั้นน่าก็จะเอามาร์กออกแล้วก็ทำให้เห็นว่ารอยฉีกจากปากถึงหูแล้วก็ถามว่าทีเนี้ยเป็นยังไงฉันสวยไหมอย่างเงี้ย
ถ้าเด็กตอบว่าไม่สวยอ่ะเด็กคนนั้นก็จะโดนฆ่าแต่ถ้าเด็กตอบว่าสวยอ่ะเด็กคนนั้นอ่ะก็จะถูกให้ทำให้ปากฉีกถึงรูหูเหมือนกัน อุ๊ยอุ๊ยน่ากลัว ใช่ก็คือเหมือนกับว่าในเมื่อเธอบอกว่าสวยใช่ไหมฉันจะทำให้เธอสวยนะอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็เป็นเหมือนตำนานที่เขาเล่ากันในญี่ปุ่นผีผู้หญิงคนเนี้ยคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าคูชิสเกะอนนาคือมันก็จะมีเรื่องเล่าบางตำนานว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีชู้แล้วก็ไม่ได้ถูกซามูไรที่เป็นสามีอ่ะปีดปากแต่จริงๆแล้วเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อิจฉาในความสวยของผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นสนมใหญ่เปล่าไม่รู้ละเอียดขนาดนั้นจากข้อมูลที่หามานะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นผู้หญิงที่น่าจะเป็นตามตำนานเนี่ยเล่าว่าเหมือนไปหาหมอเกี่ยวกับฟันหรืออะไรสักอย่างแล้วก็ผู้หญิงที่อิจฉาเนี่ยเป็นหมอฟันหรืออะไรอย่างเงี้ยหลังๆพอหลังๆมาเนี่ยมันก็จะมีการเหมือนกับแบบเป็นเรื่องเล่าอันนี้ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะแต่เขาก็ระบุเอาไว้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะสมมติว่าเด็กที่กลับบ้านตอนกลางคืนแล้วบังเอิญเจอหญิงชุดแดงที่มาถามว่าฉันสวยไหมอย่างเงี้ยให้โยนขนมโยนแคนดี้อ่ะขนมใส่ผู้หญิงคนนั้นแล้วผู้หญิงคนนั้นก็จะก้มไปเก็บจังหวะเนี้ยให้วิ่งหนีหรือว่าให้บอกไปว่าก็ธรรมดานะอะไรอย่างเงี้ยอย่าตอบว่าสวยหรือไม่สวย ตอบว่าธรรมดาจะรอดไหมผู้หญิงคนนั้นก็จะงงแล้วก็จะแบบว่าเอ้ยทำไมฉันจะต้องทำยังไงต่ออะไรเงี้ยจังหวะเนี้ยให้วิ่งหนีให้ได้ให้วิ่งหนีให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นก็จะแบบเอ๊ะงงอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับแบบเป็นเหมือนวิธีที่เขาพูดกันว่าถ้าจะหนีถ้าเจอจะหนีต้องใช้วิธีนี้อะไรเงี้ยประมาณนี้ ประมาณนี้อ่ะเธอมีเรื่องต่อไปไหมจ๊ะอันนี้เจอเองนะ อันนี้ไปที่ศาลเจ้า ไปเหมือนทำบุญอย่างเงี้ยงานเทศกาลเป็นเทศกาลเหมือนกับกินเจเนาะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ไปเหมือนไปร่วมพิธีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีร่างทรงคนก็จะต่อแถวกันเพื่อเข้าไปแบบ ไปหาไปขอพรอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาอะต่อแถวก่อนเราแล้วคือจังหวะที่เขาเข้าไปอยู่ดีๆก็มีเสียงดังขึ้นมาประมาณว่าแบบโวยวายอะว่าแบบอุ้ยเป็นใครหรืออะไรแบบคือนี่เสียงแบบเสียงที่เขาทงอ่ะบอกว่าแบบเป็นลูกเป็นใครอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าคนผู้หญิงคนเนี้ยน่าจะโดนของมาทีเนี้ยในศาลนั้นอ่ะเขาก็แบบกรูเข้ามาเลยนะหมายถึงว่าร่างทรงแต่ละองค์อ่ะกรูเข้ามาเพื่อจะแบบว่าขับไล่ขับไล่เออขับไล่วิญญาณออก ไอเราดูอยู่เราก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็พูดออกมาเป็นเสียงแบบเสียงไม่ใช่เสียงผู้หญิงอ่ะเสียงแบบว่ากูไม่ออกแบบเสียงแบบเสียงผู้ชายเหรอเสียงใหญ่เลยอะเสียงพูดแล้วขนลุกเสียงแบบเสียงใหญ่มากแล้วก็แบบกูไม่ออกแล้วคือแบบหน้าเขาอะไรเขาคือแบบอากัปกิริยาคือเปลี่ยนไปเลยคนที่เป็นร่างทรงอ่ะก็ช่วยกันเหมือนกับเขาทำพิธีแบบเหมือนมีตัดผมมีเอาดาบเอามีดอะไรมาตัดแล้วก็เอาธงเอาเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นธงมาครอบคลุมไว้อืมแล้วก็ทำพิธีแล้วก็สักพักผู้หญิงคนเนี้ยก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดเป็นแบบเหมือนในหนังอ่ะอ้วกออกมาคือมีผมมีอะไรแบบเป็นอ้วกออกมาคือเป็นดำเลยนะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะหลังจากที่เขาทำพิธีให้เรียบร้อยแล้วอ่ะวันรุ่งขึ้นอ่ะเหมือนกับผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็มาที่ศาลเนี้ยในสภาพที่ปกติแล้วนะคนเขาก็ถามว่าเนี่ยไปทำอะไรมาเขาก็เล่าให้ฟังประมาณว่าเขาอ่ะเป็นเมื่อก่อนเขาทำอาชีพแบบอยู่ที่ด่านนอกงานแบบอย่างว่าเขาก็เล่าว่าเขาอ่ะไปเข้าป่าแล้วก็เหมือนไปจ้างทำน้ำมันพรายเพื่อเอาเพื่อเอามาทำเข้าเพื่อให้คนที่ว่าเป็นลูกค้าเวลามาที่สถานบริการเนี่ยชอบแล้วก็เลือกเขาลูกค้าเยอะๆให้หลงอะไรแบบเนี้ยอันนี้เขาเล่าเองเลยนะจากปากเขาที่น้ำมันพรายเนาะเราก็ไม่รู้ว่าทำยังไงอาจจะแบบเอา
วิญญาณเด็กหรือเอาลูกเอาอะไรมาทำแล้วก็แบบ เขาเคยได้ยินว่าแบบว่าจะต้องไปลนคาง ผู้หญิงตายทั้งกลม เพื่อเอาน้ำมันมาเป็นน้ำมันพราย น่าจะนะทีเนี้ยของมันเข้าตัวไงจังหวะนั้นน่ะ จังหวะที่เขาไปอะจังหวะที่เขาไปที่ศาลเขาน่าจะรู้ตัวแล้วนะว่าตัวเขาอะไม่ปกติ เขาก็เลยไปที่ศาลนั้นเพื่อให้ช่วยใช่ไหม ใช่เหมือนกับว่าเขาแบบตัวเขาก็คงไม่ไหวแล้วอะหมายถึงว่าข้างในเขาคงรู้สึกอะไรสักอย่าง อืม คือเราก็เคยเห็นแต่ในหนังเนาะไอ้ที่แบบทำเศษของเข้าท้องเข้าอะไรแล้วแบบ อืม อ้วกออกมาเป็นเลือดเป็นตะปูเป็นผมเป็นอะไรอย่างเงี้ย อืม เออก็แบบได้เห็นแบบจริง ๆ ก็รู้สึกว่ามันก็มีเนาะอะไรแบบเนี้ยคือมันก็น่ากลัว ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องหลอนของคุณจุ๊บแจงนะคะ จากส่งตรงมาจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันเลยทีเดียว ใครหลอนบ้างคะถ้าหลอนเนี่ยอย่าลืมนะคะ ต้องกด subscribe กดไลค์หรืออยังน้อยเนี่ยต้องกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณจุ๊บแจงมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ